นี่แหละสวัสดีครับ2 คันครับ
จอดไหมโอเครถดับรถดับน้ำเข้ากองหรือเปล่าเนี่ยเล่นตรงเนี้ยระวังระวังเยอะเยอะไปเลย
โ